ครับก็สวัสดีนะครับพ่อแม่พี่น้องชาว YouTube และก็ FC ขอบคุณ FC หลายนะครับมากดติดตามกำลังใจให้นะครับครับก็เป็นอีกหนึ่งหน้างานนะครับมันก็จะได้ขึ้นกันแต่มึงซื้อปลามันเนี่ยเราพี่น้องไปหันงานชั่วโมงเนี่ยแหละก็ลงหาง3เศร้าก็ไปล้มกุ้งไม้2ต้นนั่นบ่ได้ถือโทรศัพท์ไปนำได้แค่พี่น้องโกงเลยลูกเข้าใจพอดีนะพี่น้องเราได้กลับมารับชมหน้างานของเขาเหมือนเลยนะครับงานก็เริ่มบางแน่แล้วล่ะช่วงนี้ก็เขาเก็บให้เตรียมให้ไว้กับของนะพี่น้องครับเดี๋ยวจะได้ก็มาติดตามรับชมกันเลยนะครับ